สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดไลฟ์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนพับกระดาษกันค่ะ ทำเป็นรูปอะไร จดหมายค่ะ เอาเลยเปะล่าเอาเลยเปะล่า ปะล่าปะล่าปะล่า เอา เฮ้ย เลย เดี๋ยวนะไอก้อนฟูๆนี่คืออะไรอะเพน มันคือแฟรบี้ครับ เฟอร์บี้ เฟอร์บี้ เฟอร์บี้โคโฟนน่ะเหรอ นี่มาทำอะไรเนี่ย ใช้ประโยชน์ปะเนี่ย ไม่ อ๋อ นึกว่ามารีดกระดาษอ่ะ มันทำไมเนี่ย อันนี้มาทำอะไรเนี่ย การชื้น โอ้ โอ้ย เพื่อ มากิน อ่ะ ไป วิธีแรกนะคะ คืออย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ พับลงมาให้กลายเป็นสามเหลี่ยมค่ะ แล้วก็รีดเลยนะคะ ให้มันเป็นลายสวยงาม เอาเตารีดปะ ไม่ต้องค่ะป๊า ถ้าขนาดนั้นเอาผ้ามารีดด้วยเลยค่ะหือ เอามารีดกระดาษมันก็ไหม้ ดำเกรียมเหมือนขนมปังไม่แน่นอน ไม่ต่อ ในดอกค่ะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ ให้พลิกค่ะ เป็นด้านนี้ ในพริกของทับเป็นเผ็ดครับ จ้ะเขาวหน้าจ้ะ อ่ะ นี่นะคะ รอน้องด้วยนะแล้วไงต่อ เสร็จแล้วนะคะ ใช่ดอกค่ะ ทีนี้พับลงมาค่ะ พับขึ้นไปไม่ พั ใช่ บ ดอก ขึ้น ค่ะพับขึ้นไปมาไหนดอกค่ะ นึกผิดอีก พับ พอพับขึ้น แล้วรีดเลยนะคะ พับขึ้นประมาณเนี่ย อย่างนี้แล้ว โอ้ ก็ นั่นแหละค่ะ นี่ดอกค่ะ เดี๋ยวดูหน่อย นะครับ โอ้พับให้มันดีๆสิเจ้าคะ โอเคค่ะ ต้องตรงด้วยครับ เขาเป็นคนป่าเขาไม่รู้เรื่อง ยังไงต่อเสร็จยัง เพจรีดเรียบๆดินี่ไม้จริง จริงด้วยเอาไว้ทำมิส โอเค พอเสร็จแล้วนะคะ ให้พับด้านแหลมลงมาค่ะ เอาต้นแหลมลงมาหรอครับ ใช่ค่ะ โอเคครับพับยังไงดอกครับ นี่เด้อเจ้า อ๋อ นี่เสร็จแล้วของจดหมาย พับอย่างนี้ใช่ไหม ยังไม่เสร็จ ใช่ ค่ะ ปะ พับอย่างนี้ใช่ไหมพับทางมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ใช่ป่ะ เสร็จแล้วของจดหมายมา ยั แล้ว งไม่เสร็จ แค่นี้เหรอปิดรายการเหรอ พี่พับอย่างนี้ใช่ไหม ปลาหมดแล้ว เนี่ย โอเคค่ะ พับเสร็จแล้วนะคะ ให้กางออกมา ใช่ใช่ใช่รีดรอน้องก่อน รีด ไม่ต้องซ้ำอีกทีก็ได้จ้ะ โอเค แน่นอน ทีนี้กางออกมาจ้ะ จ้ะเอาแล้วให้พับทำไมเนี่ยกางออกมาแล้วจะพับทำไม ให้นเป็นลายพับ โอ้ มันเป็นรอยพับนะคะ ก็ มันจะพับง่าย อ๋อครับจ้ะ โอเคจ้ะ แล้วไงต่อ พอแล้วใช่ไหม อืม อย่าเล่นมุกนะ ตอนนี้สำคัญ แล้วทีนี้นะคะ นะคนสอนน่ะจำไม่ได้อ่ะจริงๆเอา ให้เอาด้านน้อยลงมา ด้านน้อยคือ นี่ไง ด้านน้อย ด้านน้อยคือ ด้านน้อย อ่ะ มีรอย โอเค พับ อ๋ออย่าง ด้านน้อยมีรอยพับ โอเค นี่นะคะ ทำไมรอยพับอะไรเพลงมันเยอะจังไง ไม่ยุ เยอะเกินป่ะ นี่แกใหญ่อะ อันนั้นคือแบบว่า เนี่ย พับ ดูดิ ผิพลา อะไรเนี่ย หมืกั อันนี้เหมือนกัน อันนี้ไม่มีเว้ย ไม่มีเนี่ย ไม่มี อันเนี้ย มั่ คื ว อ แล้ว อันนี้คือช่วงแรกเข้าใจว่าเขาเพิ่งทำเนอะ อ่อนเหรออ่อนดอยอ่ะ โอ้ยป้าก็ เอา ว่า ป่า มันเกิน เอาแซวเล่นเอาละเล่น โอเคค่ะ ทีนี้พับเข้ามา เอาเข้ามา พับเข้ามาพับเข้ามา พับเข้ามา พับเข้ามานะคะ ครึ่งหนึง เนี่ย อ่า ใช่ไหม ผัดกันนะ อันนี้พอดนำนะ เดี๋ยวอัน ต่อไปเพลงนะ เดี๋ยว พับ ตอบ เรากระจาย เดี๋ยวต่อไปฟ้า พับเรากระจายของเรา จานโยด้าโอเคอ่ะ จานโยด้า เอาโอเคอันนี้ก่อน พับเอาไปอวด พอพับเสร็จแล้วนะคะ ให้กางออกมาค่ะ มันจะได้เป็นรอยแล้วทำให้เรารู้ ภาพอีกอ่ะภาพแล้วก็กางออก มันก็ต้องทำแบบนี้ค่ะ โอเค เพื่อ โอเค ให้ อ่า ช่างมันเถอะ อ๋อ น้องทางการเกินไป ก็อะไร โอเคค่ะ แล้วทีนี้นะคะ ก็พับครึ่ง พับครึ่ง ครึ่งของ ก็เดี๋ยวก็ออกอีกอ่ะ ใช่ค่ะ ต้องเอาออกอีก แล้วไงยังไงต่อ ครึ่ง แต่เรากระจายมันต้องใช้ ครึ่ง สอง ไปเรื่อยๆจนกว่าจะพับไม่ไหวค่ะฮือเสร็จแล้ว แล้วก็พับเข้าไปอีก พับเข้าไปอีกเหรอ ใช่ พับเรื่อย เป็นประโยชน์แล้วล่ะครับ ๆ
ประโยชน์เยอะ นี่ไงทำให้มันเป็นลาย อ๋อ เขามาร์กเขามาร์ก มาร์ค นี่ไปเลย สร้างแลนด์มาร์คใช่ไม่ใช่คนละเรื่องละ มัน ทำแค่นี้พอค่ะขี้เกียจค่ะ อ้าวโหพับแล้วก็พับไปเยอะ ไม่เป็นไรค่ะผมป้าพับเยอะ กลางออก แล้ว มา ก็อุจจาระออกมา คลี่ไม่ใช่ขี้คลี่ลอลิงคลี่ พอรออี แล้ว ค ก็ ลีไม่เอก ยังไง แล้ว ต่อ ทีนี้ก็พับให้มันเป็นรอยแบบ พอมันมีรอยแบบนี้นะคะ พับเข้าไปค่ะ พับไปพับมาเหมือนพัดโหป้ารู้โห นี่ พับมันเป็นเยอะแล้วเป็นร้อยแบบแล้ว พับยังไงอะ โอ้แต่นี้ป้าเพิ่งเคยพับนะคะ ทำไม่เป็น นี่ไงพับไปพับกลับพับไปพับกลับตามรอยเมื่อกี้ ใช่ เมื่อกี้ มันมีรอยอยู่ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ นี่ต่ออ๋อนี่ใช่ไหม คงไม่มีผีมาบ้านเราหรอกเอ้ยกลัว โอเคค่ะ ก็ยังไม่เสร็จเลยทำไมของน้องมันเป็นอย่างนี้ ไม่รู้สิ เบี้ยว เสร็จแล้วปลุกป้าด้วยนะเพนอะ มันบิดเบี้ยวอ่ะเอาใหม่แล้วกัน ครับถึงเมื่อไหร่ถึงพรุ่งนี้ ไม่ต้องอะค่ะ ไม่ถึงหรอก ไม่ถึงหรอก พอยัง จ้ะ แค่นั้นก็พอแล้วจ้ะ เนี่ย แล้วทีนี้ค่ะ พี่กลับมา เดี๋ยวดินู่นน่ะ เนี่ย อะไรเพน เห็นเอ้ย นอนพอป่ะเนี่ยวันเนี้ย ไม่ใช่ ดูเหมือนขอบตาจะนำแปลก ไหนอ่ะ ๆพับ นั่นแหละ ไปจนถึงตรงเนี้ย อืม นี่เหรอ ถึงครึ่งหนึงอ่ะถึงรอยพับอะนี่เปล่าโอ้ โอ้แค่นั้นเอง แล้วก็ไงต่อ พี่กลับมาค่ะ พอมันมีรอยแบบนี้นะคะ เราจะสามารถพับลงมาได้เงืบยังไงอะ ลืมซะแล้วเงืบขี้ลืม นี่เหรออ๋อพับครึ่งเหรอพับกลางรอยพัดนั่นเลยพับกลางพัดไปเลยอย่างนี้แล้วก็งง งง อะไร งงทั้งคู่เลยเรา ทันปะเนี่ย ไม่ทันอะ ใครสอนเนี่ย สรุปใครสอนเนี่ยป้าไม่ได้พับเป็นนะอันเนี้ย หือ ป้าพับตามนะเนี่ย ทำไมอ่ะ อ่ะ เป็น ก็นี่ไงพับครึ่งดีๆครับ ก็นะคะ ใช่ปะ หน้าตาของเราก็จะมาประมาณนี้ค่ะ อ๋ออย่างนี้ สับสนมึนงง งงมาหมดแล้ว สับสนแล้ว อ๋อ นี่ไง เจอละ เกิดละอ่ะแล้วยังไงต่อ พับตรงนี้ ครับตรงนี้ เข้ามา แล้วก็ เช็คก่อนแป๊บนึงโอเค แล้วก็เข้ามา ตามรอยพับเลยค่ะ อย่างนี้ อย่างนี้ ทำไมเนี่ยสับสนไปหมดแล้วเนี่ย เขาอธิบายแบบเข้าใจมากอ่ะ เข้าใจ อ่า นี่เหรอ อย่างนี้ ที่ เหรอ จะ นี่ กดตรงนี้ลงมา นี่ใช่ไหม พอได้รูปร่างแบบนี้แล้วใช่ไหม เราก็พับเข้ามา ใจเย็นอย่างนี้เหรอเอาอ จ้ะ ย่างนี้แค่นี้เอง แล้วก็ พับเข้ามา พับเข้ามาอย่างนี้ จ้ะ โอ้โหเพนได้แล้วว่าไปไม่ได้เลย อันนี้เสร็จแล้ว เด็กๆเรียนรู้ไว้ โอเค เอา กลับ เข้า นี้ มา นะ ใช่ไหม แล้วก็พลิก อย่าพึ่ง ให้สามเหลี่ยมนี้หันด้านแหลมไปด้านขวาแล้วต่อ แล้วก็พับเข้า พับเข้า แล้วก็พับเข้าเหรอ โอเค ประมาณนี้ พับไปเลยเหรอ อ๋อ รีดไปเลย แล้วก็พั แล้ บ วก็ นี่มา พับลง บิด นี่ ได้แล้ว บิด แต่ของน้องมันจะดูอันใหญ่ไปหน่อย นี่เหรอ นี่เหรอ แล้วมัน นี่เหรอ ก็เสร็จแล้วแค่นี้เหรอ ใ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วเราติดสแตมป์ตรงไหนอะ ฮะ ติ ส ด แตมป์ สแตมป์ด้วยนะ ไม่ต้องติดก็ได้ค่ะ โอเคแล้วนี่เอาไปทำประโยชน์อะไรได้ปะ ใส่จดหมายรักให้รุ่นพี่ค่ะ จะใส่ยังไง ส่งจดหมายให้คุณยายคุณตาก็ได้ค่ะ ใส่ยังไง มีแฟน อ่ะ ต หือ ลกละเพิ่งเป็นม.1มีแฟน จะโดน ตลก แม่ ละตลกละ จะโดนแม่จัดการ โดนแน่เลย แล้วไงต่อ เสร็จแล้ว อืมเพ เย้ น ไหนโชว์ เรามาโชว์กันหน่อย กล้อง ของเพนดูใหญ่ไปยังไง ต้อ ก็ งไหน ไม่รู้ อั นะ นนี้อ่ะต้องหลักนี่อ่ะนี่ออกมา สวยงาม ใบไม้ชมพูใบชมพูไง อะไรวะ ใบชมพู่อะไร อะไรอ่ะกบ เพ เหร น อ ทำอะไร อะไรวะกบวะอะไรอ่ะ อะไร ม่ก อ่ะมันคือ เป็ดเหรอ อะไรอ่ะ เป็ดหรืออะไร ทำเป็นเหยินทำไมวะ ไม่ใช่อยากเก็บ โอเค เสร็จไป เสร็จแล้ว โอเคงั้นวันนี้แค่นี้ก่อนเหรอสั้น จ้ะ ๆ สั้ โอน เค ๆแค่นี้พอ แล้วเดี๋ยวตอนหน้าก็เดี๋ยวเปลี่ยนกันให้คนอื่นบ้างให้เพนสอนบ้างเพนพับอะไรเป็นบ้างปะ ดาวกระจาย โอเค เดี๋ยวตอนหน้าเพนดาวกระจาย สำหรับวันนี้นะคะ ก็พอแค่นี้ก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย